หลายคนรู้สึกว่าชีวิตเหมือนกำลังวิ่งอยู่ตลอดเวลาข่าวสารเปลี่ยนเร็วเทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วเศรษฐกิจสังคมความสัมพันธ์ล้วนเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนบางครั้งเราตื่นเช้ามาพร้อมความกังวลนอนหลับไปพร้อมความเหนื่อยใจและอาจเผลอถามตัวเองว่าในโลกที่วุ่นวายแบบนี้เราจะหาความสุขที่มั่นคงได้จริงหรือพระพุทธเจ้าทรงให้คำตอบเรื่องนี้ไว้อย่างลึกซึ้งและคำตอบนั้นไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนโลกแต่อยู่ที่การเข้าใจโลกและเข้าใจใจของเราเองโลกวุ่นวายเพราะโลกเป็นของไม่เที่ยงพระพุทธเจ้าตรัสถึงความจริงข้อสำคัญเรียกว่าไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาข้อแรกอนิจจังทุกอย่างไม่เที่ยงโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความสุขเปลี่ยนความทุกข์เปลี่ยนคนรักเปลี่ยนร่างกายก็เปลี่ยนแต่ปัญหาของมนุษย์คือเราอยากให้สิ่งต่างๆคงที่อยากให้ความสุขอยู่กับเรานานๆอยากให้ปัญหาหายไปตลอดกาลเมื่อโลกไม่เป็นไปตามใจใจก็เกิดความทุกข์พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สอนให้เราควบคุมโลกแต่สอนให้เราเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของโลกเมื่อเราเข้าใจว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปใจจะเริ่มคลายความยึดติดและความทุกข์จะเบาลงเองหลายคนคิดว่าโลกวุ่นวายจึงทำให้เราทุกข์แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าต้นเหตุของทุกข์คือตัณหาหรือความอยากให้ชีวิตเป็นแบบนี้อยากให้คนอื่นเป็นแบบนั้นอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือแม้แต่อยากหนีสิ่งที่ไม่ชอบลองสังเกตดูว่าเวลาเราผิดหวังเราไม่ได้ทุกข์เพราะเหตุการณ์อย่างเดียวแต่เราทุกข์เพราะใจเราไม่ยอมรับความจริงเช่นเมื่อมีคนพูดไม่ดีใส่คำพูดอาจจบไปแล้วแต่ใจเรายังหยิบมาคิดซ้ำและสร้างทุกข์ขึ้นใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าพระพุทธเจ้าเปรียบว่าความทุกข์เหมือนลูกศรดอกแรกคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ความคิดฟุ้งซ่านคือลูกศรดอกที่สองที่เรายิงใส่ตัวเองถ้าเราวางลูกศรดอกที่สองลงได้ชีวิตจะเบาขึ้นมากในโลกยุคนี้เรามักมองหาความสุขจากภายนอกความสำเร็จเงินทองการยอมรับจากสังคมหรือสิ่งบันเทิงต่างๆสิ่งเหล่านี้ให้ความสุขได้แต่เป็นความสุขที่เปลี่ยนแปลงง่ายพระพุทธเจ้าชี้ว่าความสุขที่มั่นคงเกิดจากจิตที่ฝึกดีแล้วเหมือนบ้านที่แข็งแรงแม้ลมพายุจะพัดบ้านก็ยังตั้งอยู่ได้ใจที่มีสติและปัญญาก็จะไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกพระพุทธเจ้าทรงสอนแนวทางไว้ชัดเจนซึ่งสามารถนำมาปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน 1. ฝึกสติอยู่กับปัจจุบันขณะสติคือความระลึกรู้อยู่กับตัวเวลาที่ใจเราวุ่นวายมักเกิดจากการคิดถึงอดีตหรือกังวลอนาคตลองฝึกง่ายๆกลับมาอยู่กับตัวหรือลมหายใจเข้ารู้ว่ากำลังหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่ากำลังหายใจออกแม้เพียงวันละไม่กี่นาทีสติจะช่วยให้ใจสงบและทำให้เราเห็นความคิดของตัวเองชัดขึ้นเมื่อเห็นความคิดชัดเราจะไม่ถูกความคิดพาไป 2. ฝึกยอมรับความจริงของชีวิตการยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการเห็นโลกตามความเป็นจริงเมื่อเจอปัญหาลองถามตัวเองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องธรรมดาของโลกหรือไม่ทุกคนต้องเจอความผิดหวังทุกชีวิตต้องเผชิญความสูญเสียทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลงเมื่อใจเข้าใจความจริงนี้เราจะไม่ตกใจเมื่อชีวิตเปลี่ยน